บใดที่มันเขียนว่านายอำเภอในตัวผมเชื่อมั่นในป้ายที่แขวนอยู่ตรงนั้นตราบใดที่มันยังอยู่8:04ไปโอ้โหซัมเมอร์พวกมันตามรอยน้ ครับผม ำมาเร็ว อาจจะเลิกประมาณบ่าย 3นะลูก ฮะ มันจะเลิกประมาณบ่าย 3นะครับจะพ่อมารับโอ้ยยังไม่อิ่มอีกเหรออิ่มก่อนได้ปะถึงแล้วเร็วต้องเดินไปหอประชุม1ครับผมไปครับทุกคนนั่นอยู่นู้นนะ